แมนเขาบ่บินตอนประธานขึ้นโอเคเขาก็มาโดนกันขนาดมือแทนคือโบยังให้บินอ๋อโอเคได้บ้องเอาไว้เลยได้เมืองว่างานจัดอยู่หอประชุมแห่งชาติและก็เป็นงานระดับชาติแน่มื้อนี้ก็ได้มีแขกการนำระดับสูงหลายท่านเข้ามาร่วมทางประธานเพิ่นก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็เลยว่าพิธีเปิดหรือว่าพิธีต่างๆที่มีการนำเข้าร่วมแม่นงดบินเฮาก็ไปบินอยู่นอกเอาก็ได้อยู่นี่แหละก็ได้เจ้าอยู่ไสแถวนี้แหละมันโคตรหลายน้องโดนะโดส่วนบรรยากาศทางนอกมื้อนี้ก็ถือว่าแขกกันยังบ่ทันหลายเทื่อแต่ว่าเฮาก็สิมาบินCV ไปก่อนเบิ่งพื้นที่สำรวจพื้นที่ไปก่อนให้มันลึงก่อนบ่อนใดต่ำบ่อนใดสูงมีหยังย่อนลงมาจากเพดานบ่เดี๋ยวโดนมันสิไปเกาะเอาเฮาเบิ่งความปลอดภัยก่อนแต่ว่าเขาจะแจ้งว่าต่อประธานขึ้นก็จะบ่ให้บินเราบอกเมื่อกี้นี่แป้วอยู่นอกกับบินบ่ได้จอยพันสิว่าเพิ่นก็จัดอยู่3มื้อที่1แล้วก็มื้อสุดท้ายก็จะมีแขกการนำเข้ามาร่วมมื้อเปิดกับมื้อปิดว่าซั่นซะฉะนั้นก็เลยว่าเข้มข้นนิดนึงในการบินด้นภายในอาคารบ่เป็นหยังภายในอาคารเข้มข้นเฮาก็ไปนอกอาคารหลังจากเฮาบินกันอยู่นอกแล้วมานี้ฮอดถึงเวลาเฮาสายแสงแล้วเพราะว่างานแรงมันจะมีคอนเสิร์ตงานถนัดบ้านวินวอล์กโน1 FPV ลาวจัดไป